ลองจินตนาการถึงเมืองที่ไร้ซึ่งกฎหมายไร้ซึ่งแสงอาทิตย์และแผนผังใดๆเมืองที่เติบโตขึ้นอย่างอิสระแบบไร้กฎเกณฑ์ที่นี่คือป้อมปราการคอนกรีตที่ซ้อนทับกันอยู่บนพื้นที่เพียง 16 ไร่และนี่คือเรื่องราวของเกาลูนวอลซิตี้ป้อมปราการที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลกครับหากเราย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 19 นะครับเกาลูนวอลซิตี้ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นแหล่งสลัมแบบที่เห็นครับแต่เป็นเพียงป้อมปราการของทหารจีนที่สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันโจรสลัดนั่นเองครับหลังจากจีนพ่ายแพ้ในสงครามฝิ่นครั้งที่ 2 บริเวณคาบสมุทรเกาลูนส่วนใหญ่ได้ตกเป็นของอังกฤษครับแต่จีนยืนยันที่จะรักษาอำนาจปกครองในป้อมปราการแห่งนี้เอาไว้ทำให้มันกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครควบคุมอยู่กลางอาณานิคมฮ่องกงของประเทศอังกฤษครับหลังสงครามโลกครั้งที่ 2และสงครามกลางเมืองในประเทศจีนนะครับผู้คนหลายหมื่นคนได้หลั่งไหลเข้ามาหลบภัยในเกาลูนวอลซิตี้แห่งนี้ครับอาคารที่เคยมีเพียงไม่กี่ชั้นก็เริ่มขยายตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยปราศจากการวางแผนหรือการควบคุมใดๆครับเพราะด้วยความอิสระนี้ใครจะต่อเติมอาคารส่วนไหนก็ทำได้ตามใจชอบไม่จำเป็นต้องจ้างสถาปนิกที่ไหนมาออกแบบให้แต่ที่นี่ก็มีกฎอยู่เพียงข้อเดียวครับคือความสูงของตึกนั้นห้ามเกิน 14 ชั้นเพราะด้วยที่ตั้งนั้นใกล้กับสนามบินไคตักจึงส่งผลให้ตัวอาคารที่เห็นจะกินพื้นที่ด้านข้างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะขยายได้ครับอาคารแต่ละหลังถูกสร้างเชื่อมต่อกันด้วยท่อน้ำและสายไฟจำนวนมากครับจนกลายเป็นอาคารที่มีความซับซ้อนและเต็มไปด้วยทางเดินที่มืดมิดภายในเมืองนี้เป็นโลกที่แยกตัวออกมาจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงครับเนื่องจากไม่มีการบังคับใช้กฎหมายของฮ่องกงที่นี่จึงเป็นแหล่งรวมของธุรกิจผิดกฎหมายและอาชญากรรมต่างๆครับตั้งแต่คลินิกทันตกรรมที่ไม่ได้รับอนุญาตโรงงานผลิตอาหารเถื่อนไปจนถึงแหล่งกบดานของแก๊งอาชญากรที่มีชื่อว่า Triad ครับที่สามารถควบคุมและเก็บค่าเช่าค่าคุ้มครองจากผู้คนได้แต่ด้วยความโอลหม่านนั้นเนี่ยครับผู้คนในชุมชนต่างก็พึ่งพาอาศัยกันอย่างใกล้ชิดและสร้างระบบสาธารณูปโภคขึ้นมาเองครับยกตัวอย่างเช่นการต่อท่อประปาจากภายนอกและการเดินสายไฟด้วยตัวเองสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของเกาลูนวอลซิตี้นะครับคือสถาปัตยกรรมแบบไร้กฎเกณฑ์ครับผู้คนได้คิดค้นวิธีการสร้างที่อยู่อาศัยที่ใช้พื้นที่จำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอาคารถูกสร้างเชื่อมต่อกันจนแทบจะไม่มีช่องว่างให้แสงแดดส่องลงมาถึงพื้นดินครับทำให้ภายในเมืองมีบรรยากาศเหมือนเขาวงกตที่เต็มไปด้วยทางเดินและบันไดที่ไม่มีที่สิ้นสุดผู้คนในเมืองต้องพึ่งพาแสงสว่างจากหลอดไฟนีออนเพียงเท่านั้นครับและต้องกางร่มเมื่อฝนตกเพราะแม้แต่หลังคาก็ยังคงเต็มไปด้วยรอยรั่วฮะแม้จะมีความน่าสนใจและความเป็นเอกลักษณ์แต่ปัญหาสังคมความเสี่ยงภัยจากอัคคีภัยก็ยังมีอยู่ครับและความกลัวอาคารถล่มก็ทำให้รัฐบาลอังกฤษและจีนนะครับตัดสินใจครั้งใหญ่ในที่สุดเมืองแห่งนี้ก็ถูกพิพากษาให้จบสภาพความเป็นเมืองลงในค.ศ. 1987 ครับเมื่อรัฐบาลจีนร่วมมือกับทางอังกฤษประกาศให้มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือเกาลูนวอลซิตี้ตรงนี้ทั้งหมดครับหลังจากกระบวนการขับไล่ที่มีมายาวนานและเป็นไปได้อย่างยากลำบากซึ่งต้องใช้เวลาเกือบ10 ปีนะครับในการกวาดต้อนชาวเมืองออกไปอย่างไม่เต็มใจจึงเกิดการประท้วงตามมาอีกหลายระลอกครับในปัจจุบันพื้นที่เกาลูนซิตี้นะครับตรงนี้ได้ถูกเปลี่ยนเป็นเกาลูนวอลซิตี้พาร์คคือเป็นสวนสาธารณะที่มีความสวยงามและความสงบครับซึ่งแตกต่างจากภาพอดีตโดยสิ้นเชิงโดยส่วนแห่งนี้ก็ยังมีบางส่วนของอาคารเก่าที่ถูกอนุรักษ์ไว้นะครับรวมถึงแบบจำลองและนิทรรศการที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตครับเพื่อให้ผู้คนได้เรียนรู้และรำลึกถึงสถานที่ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความยุ่งเหยิงและพลังแห่งการเอาชีวิตรอดครับกับผมนัดจาก ID Group Channel ครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปของเราอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ